านข่อยน้องบัวลำพูมีงานเด้อเพิ่นเอิ้นผู้พานน้อยเฟสติวัลว่าซั่นเพิ่นก็มีคอนเสิร์ตหลายมื้อบ่ได้ไปนำเพิ่นดอกว่าแต่ว่านอนฟังอยู่ทางล่างก็ม่วนดีคือกันตื่นสวยสันตัวบาดนี้เฮ็ดงานวนไปแล้วก็หิวข้าวเมนูที่ว่าจะเฮ็ดก็คือหมูล่าเอามาเบิ่งดูมันเป็นจังใดหมูล่าก็หาของที่เหลือในตู้เย็นนั่นล่ะวันหยุดบ่ได้ไปตลาดเนาะมีหมูมีผักนี่ก็แล้วแต่มักเด้อผักกะหล่ำผักหยังก็ได้ส่วนวุ้นเส้นนี่สิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้แต่ว่าข่อยน่ะมักวุ้นเส้นก็เลยใส่เอามาแซ่แล้วก็ตัดแต่พอค่ำมันสิยาวโพดส่วนหมูมื้อนี้ก็ใส่หมูสไลด์เป็นหมู3สั้นหั่นแต่พอค่ำคือกันมันจะได้กินง่ายๆเฮาก็มีพริกเครื่องแกงกะปิน้ำปลาซอสต่างๆใส่กะปิเนี่ยก็ดีเด้อที่สำคัญก็คือนี่ล่ะนางเอกของเฮาพริกหมาล่าขาดบ่ได้เด้อกะสั่นก็บ่เอิ้นหมูล่าเนาะเจียวกระเทียมแล้วก็ผัดพริกแกงเอาหอมแดงหอมใหญ่ลงผัดหลังจากนั้นเติมน้ำนิดหน่อยเอาหมูลงผัดให้สุกหอมเติมเครื่องปรุงต่างๆลงไปใส่น้ำตาลตามชอบรสชาติได้ทีแล้วก็อย่าลืมผงมาล่าใส่ลงไปแล้วแต่มักสิมักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็แล้วแต่เฮาสุดท้ายแซ่บแล้วก็โรยหน้าท็อปปิ้งด้วยต้นหอมเติมมาล่าอีกจักหน้อยมาบัดนี้มากินหมูล่าน้ำกันเข้าเบิดหม้อเบิดจานแซ่บสุดทะนั่นเบิดคำสิเว้ากินแล้วอย่าลืมกินกล้วยเด้อล่ะมันสิแสบท้องพี่น้อง